ไปดูภารกิจของกองกำลังผาเมืองนะคะ โดยกองบังคับการผาดงหน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพไปจัดชุดจิตอาสาลงพื้นที่บ้านทุ่งดินดำ ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านค่ะ ไปจัดกิจกรรมจิตอาสาสร้างบ้านผู้ยากไร้ เพื่อช่วยเหลือนางน้อย ลุงตื่น ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางที่ตอนนี้ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านที่พักอาศัย ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้ก็สะท้อนถึงความสามัคคีของคนในชุมชน โดยชาวบ้านเองก็ได้ร่วมกันระดมทุนรวบรวมเงินส่วนตัว เพื่อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้าง ขณะที่กำลังพลก็เข้าสนับสนุนด้านแรงงานฝีมือ เพื่อให้บ้านเองก็มีความแข็งแรงปลอดภัย กิจกรรมดังกล่าวนะคะ ไม่เพียงแต่เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ แต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่ พี่ๆทหารเอง แล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน เพื่อที่จะมุ่งหวังให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกนะคะ ที่คอยจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนในทุกโอกาสนั่นเอง